On Cam นะมีเทคโนโลยีที่โดดเด่นที่สุดนะครับทางด้านกล้อง 360 องศานะครับอันดับแรกเลยสำหรับ On Cam นี่นะครับมีเทคโนโลยีเรียกว่า Dewarping 3D Dewarping ซึ่งสามารถที่จะทำให้ภาพนะที่อยู่ในวงกลมเนี่ยนะครับกลับมานะครับให้มีรูปสัดส่วนนะครับเหมือนกับที่ตาเรามองเห็นเลยซึ่งเป็นเทคโนโลยีอันเดียวนะครับของโลกแล้วก็อันที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเทคโนโลยีในการที่อินทิเกรตกับพวก VMS ทุกรูปแบบนะในตลาดเองเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ On Cam ได้อย่างไม่มีปัญหาแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับส่วนอันที่3นะครับเรื่อง Quality นะครับของ On Cam เองเนี่ยนะครับเป็นกล้องนะครับมีตั้งแต่5 เมกะพิกเซลแล้วก็12 เมกะพิกเซลนะครับซึ่งสูงสุดในตลาดแล้วทางด้านกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็ประสิทธิภาพนะฮะบอกได้เลยว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีมากจาก System Integrator นะครับแล้วก็พาร์ทเนอร์ของเราต่างๆว่า On Cam เนี่ยนะครับนะเป็นกล้องนะฮะชั้นเลิศเลยที่จะเข้ามาในตลาดนะครับซึ่งในอนาคตถ้าโครงการก่อสร้างทางคู่แล้วเสร็จอีกก็จะมีทางคู่เกือบ 60% 70% ของระบบรางนะฮะก็ผู้โดยสารก็เราคาดว่าผู้โดยสารก็จะมากขึ้นเป็นตามลำดับนะฮะก็การเดินทางบนรถไฟก็จะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตครับเดิมเราใช้กล้องPTZแพนทิวซูมตัวที่มันสามารถบังคับการทิศทางการบันทึกได้แต่เราพบว่าพนักงานที่มาคุมเขาไม่ได้มาดูตลอดเวลาไม่มีใครมาบังคับแล้วก็ตัวแพนทิวซูมที่มันจะมีระยะมันจะมีอายุการใช้งานที่สั้นเพราะว่ามันมีตัวเคลื่อนไหวมันจะเสียเร็วตอนหลังเทคโนโลยี360องศากล้อง360องศามาแล้วก็ได้เอามาใช้แทนในตัวแพนทิวซูมก็ดูมันจะมีประสิทธิภาพดีกว่าเพราะว่าการบันทึกมันจะเป็นได้พื้นที่ที่กว้างกว่าแล้วก็เราจะมีติดตั้งตัวกล้อง30องศาในจุดที่เราต้องการบันทึกอย่างแต่ละสถานีจะมีกล้อง30องศาอยู่ไม่น้อยกว่า2ตัวนะครับก็จะเป็นกล้องที่จะติดตั้งในบริเวณที่เราต้องการบันทึกในมุมกว้างนะฮะแล้วก็ในอนาคตเราก็มีแผนจะติดตั้งสถานีใหญ่ๆทั่วประเทศนะครับที่การรถไฟติดตั้งกล้องมาเราก็มีส่วนช่วยในการจับผู้ร้ายอย่างกรณีระเบิดที่ราชประสงค์ทางตำรวจก็ได้มาคือทางผู้วางระเบิดก็มีการเดินทางผ่านบริเวณสถานีหัวลำโพงเราก็มีการบันทึกแล้วก็ส่งข้อมูลให้ทางตำรวจได้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีหลายเหตุการณ์ที่กล้อง CCTVมีส่วนช่วยในการจับผู้ร้ายคือผู้ร้ายเวลามีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเกิดการฆาตกรรมที่เพชรบุรีแล้วไปจับก็ติดตามโดย CCTV ไปจับผู้ร้ายได้ที่หนองคายนะฮะก็แนวโน้มก็คือมันจะมีส่วนช่วยในการป้องกันและปรามแล้วก็จับผู้ร้ายเพราะ